เรื่องย่อทะเลแปลเป็นเรื่องของทัตติยาผู้หญิงสวยที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความทนุถนอมจากครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นผู้หญิงที่อ่อนต่อโลกและมองโลกสวยงามไปหมดชีวิตขึ้นอยู่กับความต้องการของพ่อแม่และเมื่อถูกยัดเยียดให้แต่งงานกับจารนนักธุรกิจผู้เพรียบพร้อมชีวิตของทัตติยาก็เหมือนจบลงที่ความสมบูรณ์แบบทุกประการแล้ว แต่ชีวิตจริงไม่เหมือนนิยายทัตติยาต้องพบกับปัญหาจากการใช้ชีวิตร่วมกับสามี ไม่ว่าจะเป็นความเจ้าชู้ ความเอาแต่ใจ หรือแม้แต่ความอ่อนต่อโลกของทัตติยา ก็ทำให้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการใดๆของจารนได้ และจารนเองก็คิดว่าการมีภรรยาที่สวยงามและแสนดีเป็นเพียงการตอบโจทย์หนึ่งในชีวิตของนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังก้าวไปอย่างโลดแล่นแต่ในโลกส่วนตัวก็ยังสามารถมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกหลายแบบหลายสไตล์บางคนตอบโจทย์ทางธุรกิจบางคนตอบโจทย์ทางความต้องการทางเพศความเจ็บปวดและสารพันปัญหาที่ได้รับหลังจากทนทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานานทำให้ทัตติยาจำเป็นต้องลุกขึ้นและเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริงเสียทีจนเมื่อทัตติยาได้พบกับนนทีผู้ชายที่แสนดีอีกคนหนึ่งที่เกือบจะทำให้เขาได้พบกับชีวิตใหม่แต่ในความเป็นแม่ม่ายผ่านการมีสามีแล้วของเธอทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวของนนทีในขณะเดียวกันจารนผู้ใช้ชีวิตแบบสุดๆจนประสบกับปัญหาชีวิตและได้เห็นคุณค่าของผู้หญิงดีๆอย่างทัตติยาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อกลับมาขอคืนดีสิ่งที่ทัตติยาได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเจอมรสุมเลวร้ายสักเพียงไหนการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เหมือนกับทะเลจะแปรเปลี่ยนอย่างไรความเข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถกลายเป็นคนใหม่และกำหนดชีวิตของตัวของเธอเอง